การที่ตัวฝักมันวิ่งเข้ามาตรงกลางเนาะที่ถูกต้องมันคือฝักมันต้องไปไงครับมันต้องถูกไอ้ตัวเนี้ยไหลไปตรงกลางถูกป่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าตัวระยะอะไรมันพลาดเนื่องจากการใช้งานนานๆมันหลุดมันอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่ามันเลื่อนสิ่งที่เราจะเห็นก็คือเราจะเห็นตัวฝักอะกระโดดอย่างเงี้ยมันไม่ไปข้างหน้าเพราะว่าช่องมันอาจจะเล็กไปจะกว้างไปหรือว่าแคบไปทำให้มันติ้วอย่างเงี้ยงั้นขอบไอ้ตัวฝักมันก็จะมารวมกันที่เราต้องตั้งก็คือในชุดเนี้ยจะตั้งได้จากฝักเราก็ต้องปรับระดับความสูงและลงระดับที่มันควรจะเป็นแล้วก็แผ่นด้านนอกตัวนี้ครับตัวนี้ก็ตั้งได้ตัวแผ่นเพจตัวเนี้ยคือมันต้องมีระยะทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านนู้นด้วยนะถ้าเกิดมาดูจะเห็นขอบมั้ยครับตัวนี้ก็คือถ้ามันห่างเกินไปเนี่ยมันก็มีผลมันจะทำให้ตัวฝักมันไม่วิ่งไปตรงกลางโอเคเนาะจุดไหนดูดูจุดนี้โอเค Okay. In the center then, the crop is now moving towards the center where the feeder house is. We have this deflector plate here, again to stop the crop coming round and hitting the cabin. Okay. ไอตัวแผ่นเนี้ยมันทำหน้าที่ในการมันมีตัวเครื่องหมายห้ามอย่าไปเหยียบนะคือตอนที่ฝักข้าวโพดมันวิ่งไปตรงกลางเนี่ยมันมีหน้าที่การไม่ให้ตัวฝักเนี่ยมันกระโดดขึ้นไปตีกระจกเราแล้วมันจะต้องวนอยู่ต้องวิ่งเข้าช่องกลางดำๆโอเค Okay. If we have a very heavy crop, we can move this to the top hole and we can play around here as well. But we'll leave this where it is now until we understand. It's adjustable. Leave it where it is. If the crop is not flowing correctly in the center of the header, maybe we have to lift this up. Okay, we take from this hole and this comes up. พูดไว้ก่อนเนาะว่าตัวแผ่นเนี้ยมันปรับได้ถ้ามาดูฝั่งนี้จะเห็นว่ามีน็อตอยู่3รูสามารถคลายน็อตตัวบนแล้วก็ขยับไอ้ตัวเนี้ยเหงียนหน้าขึ้นได้แต่ตอนนี้เราจะเอาไว้อย่างนี้ก่อนดูว่าตัวข้าวโพดอ่ะมันกระโดดขึ้นขนาดไหนหรือว่า You start with it low. If the crop in the center is building up because this is preventing the crop from feeding, maybe we have to lift this. สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเราเห็นว่าตัวมันไม่เข้าไปข้างในเพราะว่ามันอาจจะไอตัวแผ่นนี้มันกดต่ำเกินไปทำให้แทนที่ข้าวโพดมันจะวิ่งเข้าไปข้างในมันก็มากองอยู่ตรงนี้ครับเราอาจจะต้องงั้นถ้าเกิดเราเห็นว่ามันไม่เข้าจากตรงกลางเนาะเราอาจจะเหนื่อยด้านมันหน่อยนึงเพื่อให้มันมีระยะที่มันจะวิ่งเข้าไปได้ Okay. Some people take them off completely. They don't use them, but we'll use it. It's to protect the cab and to make sure that the crop is flowing. The crop is being kept here and is not flying up in the air. จริงๆที่คุณอารันบอกคือคนเก่าๆเพราะว่าเอาออกไปหมดเลยเหมือนกันเพราะว่าเขาไม่ได้กังวลว่ามันจะกระโดดมาตีกระจกแต่ไอ้ตรงเนี้ยมันเอาไว้ป้องกันอย่างทำหน้าที่อย่างเดียวคือรวบรวมให้มันคือไม่ให้มันกระโดดหนีครับมันกั้นไว้แต่ว่าจากที่เราป้องกันให้มันกระโดดหนีมันกลายเป็นกันไม่ให้มันเข้าเราก็ต้องไงมันขึ้นมาหน่อยนึงเพื่อให้มันมีระยะของมันแต่ว่าตอนนี้เอาอย่างนี้ไว้ก่อนโอเค Okay. This header has a chopper blades underneath to cut the trash. It is not a shredder like a mowing machine or something like that. It's basically designed to cut off the stalk and level the trash. Yes, it will break some of this because it's dry, but in wet conditions, the shredder on the bottom is designed to try and spread the material and cut off the stalk from the stump. ข้างล่างของชุดนี้มีใบมีดอยู่เขาเรียกว่าตอคัตเตอร์ข้างล่างเนี่ยมันจะมีใบมีดแกว่งติ้วๆทีนี้หน้าที่ของมันไม่ได้ทำหน้าที่เหมือนเครื่องตัดหญ้าคือตัดจนละเอียดแต่หน้าที่ของมันคือตัดพอล้มแล้วก็ตัดเหมือนกับข้างบนเกลี่ยให้มันเสมอทั่วกันนะฮะมันถ้าเกิดเครื่องตัดหญ้ามันจะหมุนเร็วใช่ป่ะแล้วก็ปั่นให้มันเป็นผงเล็กๆแต่อันนี้มันคือจะตัดเพื่อให้ล้มแล้วก็เกลี่ยให้มันเสมอกันแล้วตอนที่มันเดินต่อไปเดี๋ยวมันก็จะปาดให้มันเรียบเท่ากันหมดโอเคนะ It's a stalk cutter. It's not a shredder.
It's just designed คือ to. มันออกแบบมาให้ตัดลำต้นไม่ได้ตัดหญ้าหรือว่าทำ Okay, and these are the gearboxes. อ่า Yeah, อันนี้มาพูดถึงเรื่อง yeah. จุดที่เราคิดถึงด้วย And เกีย there's ร์บ็อก another one under there. อ๋อนี่ไงนี่ Okay, นี่ we can engage and disengage using this lever. So now we're disengaged. Now that should be engaged. So we can disconnect each one of the gearboxes. เวลาอยากจะให้ตัวit's a gearbox of the door chopper Of the straw chopper. เวลาเราจะสมมุติถ้าเราไม่อยากใช้ดึงขึ้นเข้าออกอย่างนี้อันนี้คือการไม่ใช้งานดูรูปนะครับแค่นี้ต้องพอแต่ถ้าเกิดจะใช้งานคือตรงนี้ I think that could be actually disconnected, but we'll see when we start. I think so นะ because A is up here and B is here A and B and Right. A is working Sorry? A position Okay. is working Okay. Okay, then let's put them all in 8. งั้นใส่เป็นตัว A หน่อยครับตัว A ทำงาน So here it is. Okay. And it has basically 2 blades. Okay, if the blades get damaged or the one blade falls off, it will all go out of balance and it's going to shake around. จะรู้สึกได้ถ้าเกิดว่าใบนี้ใบหนึ่งหรืออะไรเนี่ยรถมันจะไม่ไป So if they have a damaged blades or missing blades or damaged disc, they can disconnect the drive to work only one and the others will still work. But if they have one that's damaged, it's best to disconnect the gearbox. ถ้าเกิดเราเห็นว่าตัวหนึ่งมันเสียเนี่ยก็ให้ตัวนี้มันอยู่ทำงานในตัวนี้ก่อนไม่เป็นไรทำงานต่อได้ตัวนี้ไม่อยากอาจจะกำลังเกี่ยวอยู่อย่างเงี้ยจุดประสงค์คือคนผลิตถูกป่ะงั้นตัวนี้อาจจะเป็นเรื่องรองลงไปอาจจะมาเกี่ยวกันถ้าทำไม่เสร็จว่าถ้ามีของก็จะซ่อมแล้วทำต่อได้เลยว่าความจุดใช่ถ้าเกิดอยู่ตำแหน่งเนี้ยใบมีดจะหมุนพอเราเริ่มทำงานปุ๊บใบมีดจะหมุนด้วยถ้าเราดึงออกเราไม่ทำงานใบมีดก็จะไม่หมุนโอเค Okay. So that's really how the header is working. We'll talk about some service items in a minute. But any questions about what we have spoken about with the header so far? Any questions? ถามอะไรไหมครับเพราะว่านี่คือเรื่องการใช้งานของตัวเฮดเดอร์ปกติมีไหม Maybe not. เราไม่รู้ว่าอะไรครับเขาอยากให้ตัดต้นเพื่อตัดต้นแล้วมันจะแห้งเร็วกว่าแล้วเวลาตีเนี่ยมันจะตีได้หมายถึงว่าเราจะงั้นทางคุณเบนเขาอยากเขาใส่ออปชั่นนี้มาเป็นออปชั่นนะแต่เขาอยากได้ออปชั่นนี้เลยงั้นเริ่มต้นอาจจะทดลองใช้งานก่อนละกัน No the question is I mean do he need to use it or not How do you want to lead the field? What does the farmer want? How does the farmer want it left? Farmer And remember, those use power, a lot of power. So we will use a lot of horsepower from the engine if we use those. คือสิ่งที่เราใส่มาเนี่ยคือเป็นออปชั่นให้กับทางลูกค้าก็คือคนเจ้าของแปลงเขาอยากจะตัดให้เนียนแต่อย่าลืมว่ามันใช้กำลังของเครื่องยนต์เพราะมันคือการปัดรอบนึงกำลังเครื่องยนต์พอไหมมันคำนวณมาให้พอหมดแหละมันไม่ได้เหนียว Yeah. So we leave it open again โอเคครับ Well, you say that's in A and that's in gear. So when we switch it on, that's what we're going to see. Okay. Maintenance. การดู Okay. แลรักษา We
we have an oil level for the gearbox. มาด้านนี้ครับการดูแลรักษาระดับน้ำมัน Okay. And it should be level. Okay. ตอนเช็คคือต้อง In ยก here, we look at it level. We have a chain in here. In an oil, it's always in oil, so it should not really need adjusting. At the first service, it needs to be checked. So when it goes after 50 hours, you need to check it and maybe adjust it, but then after that, it should be fine. Okay, so provided this is still dry here, and that there should not be an issue. อันเนี้ยข้างในมันเป็นโซ่เพื่อจะหมุนตัวอุปกรณ์ใช่ป่ะแล้วก็ we need to check the oil level here It's been checked at PDI, okay? Uh-huh. I hope. So if we don't show any leaks, the driver does not need to look at it. Only if this becomes wet with oil does he need to look. ถ้าเกิดมันเริ่มมีน้ำมันซึมออกมาแสดงว่าต้องเริ่มดูแล้วเพราะว่าปกติโซ่มันจะแช่อยู่ในน้ำมันตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดมันรั่วก็แสดงว่าระดับน้ำมันข้างในมันเริ่มแห้งเราต้องแกะมาดูเดี๋ยวแกะมาดูสัก50 ชั่วโมงแล้วกันจะทันไม่ถึงไม่ได้50 ชั่วโมงแต่นี้ Okay? PTO shaft, universal joint, needs greasing. ด้านนี้เป็น PTO เหมือนกับรถแท็กเตอร์นะครับด้านนี้มันเป็น PTO เนาะมันมีจุดจาระบีอยู่1 จุดด้านในนู้นเนาะ PTO ชับนั่นคือเอาแรงหมุนนะมาหมุนอันนี้ Okay? ไม่รู้ว่าจะ PTO shaft, there'll be a grease nipple in there, and it will need re-grease. ทั้ง2 ฝั่งเลยเนาะมีตัวอะไรวะอัดจาระบีอยู่แต่ตอนนี้ผมมองไม่เห็นจะเรียกอัดนะครับ เวลาเปิดก็ ห้องน้ำร้านค้าที่เป็นตรงบ้านหลังนั้นน่ะ มันล็อกอย่างนี้นะดึงออกมาแล้วก็อัดจาระบีเข้าไปในทางนี้ผมไปฝักของยังดีอยู่โอเค Okay? เดี๋ยวจุดอัดจาระบีต้องมานั่งไล่อีกจุดหนึงเนี่ยยังไม่ชินเลยรถคันนี้ This is a gauge, okay, for the stripper plate. And these numbers don't mean anything. They're just a guide. So the middle will be 35, okay, and then we go bigger or we go smaller. But this is just a gauge. As we move the stripper plates in the cab, we'll be able to see whether we are making it bigger or smaller. เมื่อกี้ผมอธิบายเรื่องสตริปเปอร์เพจยังไงบ้างครับไอ้แผ่นที่เอาไว้ลูดตัวลำต้นเราต้องการให้มันไม่ใหญ่กว่าลำต้นแล้วก็ไม่เล็กกว่าลำต้นเพื่อมันจะหนีบและเกิดแรงต้านไอ้สีแดงๆเนี่ยคือตัวบ้านวัดตัวเลขไม่ได้บอกอะไรนะเพียงแค่ระดับให้เราจำได้ว่าอ๋อเมื่อก่อนเราอยู่เลขนี้ไปไหมงั้นตอนที่เราปรับตัวบนไอ้ตัวนี้มันจะไปดึงตัวนี้แล้วมันก็จะบังคับเราตามไปว่าอยู่ตรงไหนเนาะ Okay? This area here should be always looked at, make sure the bolt is tight. This is what holds the header onto the combine. If this fails, the header falls on the floor. จุดที่ต้องดูอีกจุดหนึ่งคือนี่ครับตัวบาร์ตัวนี้ It's a hook. อันเนี้ยมันคือจุดที่ตัวเฮดเดอร์ตัวหัวเกี่ยวเนี่ยคล้องอยู่กับคอมไบน์ถ้าIf this becomes loose or the bolt falls out, the weight of the header is held here.